ไม่ทีแล้วหรออ้าวเลทางนี้น้องสาวเข้ามาแล้วพวกเราขอเลยไหมขอเลยเหรอเออขอเลยดีกว่าขอเลยขออะไรกันหรอก็ขอให้พี่สัตยาเนี่ยมาเป็นพี่ชายในกลุ่มพวกเราไงตอนนี้เจโดนพวกนี้ยึดไปแล้วแหละก็ไปถามเจ้าตัวเขาเองสิว่ายังไงครับพี่สัตยาพี่เป็นให้ได้อยู่แล้วล่ะไม่มีปัญหาอะไรหรอกชัยโยเรียกเขาหรอเฮ้ยไม่ได้เรียกฉันดีใจที่พี่สัตยาเขายอมมาเป็นพี่ชายพวกเราไงเอ๊ะว่าแต่แล้วนิกาล่ะครับพี่สัตยาจะดูแลนิกาเป็นพิเศษกับพวกเราหรือเปล่านั่นน่ะสิยายนิกาเนี่ยต้องสเปเชียลแน่ๆเลยเนาะเพราะว่าพี่สัตยาเนี่ยดูแลนิกาแบบเฮ้ยเราพูดอะไรกันเนี่ยฉันกับพี่สัตยาไม่ได้เป็นอะไรกันสักหน่อยเขินสนุกกันพอหรือยังล่ะฉันจะขึ้นห้องเรียนแล้วนะใครไม่ขึ้นก็ตามใจไม่ไรไม่รู้อารมณ์ไม่ดีพวกเราไปเรียนก็ได้แล้วเดี๋ยวพี่จะกลับคณะเราเหมือนกันพี่กาพี่ไปก่อนนะไปเรียนได้แล้วเขินอ่ะดิเอ้ายายคุณหนูโลกสวยมาแล้วเหรอจ๊ะเธอว่าอะไรนะก็พูดว่ายายคุณหนูโลกสวยที่ชอบทำตัวแอปแบลไปวันๆยังไงล่ะหรือว่าไม่จริงขนาดตอนนี้เนี่ยพี่ชายตัวเนี่ยยังต้องหนีไปดูแลคนอื่นเขาเลยนะเธอหมายความว่ายังไงแหมก็รู้กันอยู่ตอนนี้คนเขาก็รู้กันให้ทั่วเลยนะว่าพี่สัตยาของเธอเนี่ยไปตามติดยายนิกาอย่างกับตังแม่แน่ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นอยู่หรอกนะเพราะพี่ชายเนี่ยดันมีน้องสาวที่ดูแลตัวเองอะไรเลยก็ไม่ได้สักอย่างเอะอะก็เรียกหาแต่พี่ชายนี่ไม่มีใครเขาจะมารองมือรองเท้าเธอได้ตลอดเวลาหรอกนะดอมไม่เคยทำตัวอย่างที่ลีว่าเลยนะที่บ้านเราสอนไว้ตลอดว่าไม่ควรทำตัวให้เป็นภาระใครแล้วที่ทำอยู่ตอนนี้เนี่ยมันต่างจากการไม่เป็นภาระคนอื่นเขายังไงหรอจ๊ะก็ตรงที่เขาเต็มใจทำให้ทุกอย่างโดยที่เรไม่ต้องร้องขอยังไงล่ะนิการู้ดีทุกอย่างจังเลยนะก็ตอนนี้เนี่ยต้องจะจับพี่ชายของเขาอยู่นี่เนอะนี่พูดดีๆนะยะจับจบอะไรเขาจริงใจต่อการหลอกหุบปากไปเลยไปเตี้ยเฮ้ยมันว่าฉันเตี้ยก็นิดนึงยายสปานี่มันทะเลต่อไปเนี้ยถ้าเธอรู้อะไรไม่จริงอย่าพูดพล่อยๆแบบที่เธอกำลังทำอยู่ตอนนี้อีกเด็ดค่ะถ้าเกิดว่าเธอพูดอีกอย่าหาว่าฉันไม่เตือนนี่กล้าพูดกับฉันแบบนี้เลยเหรอก็เออนะสิเนี่ยยังน้อยไปนะยะไม่ชอบใจก็ไม่ต้องมายุ่งสิมันสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นอยู่ได้ฉันก็ไม่ได้อยากจะยุ่งกับพวกเธอนะคนนะอุ๊ยตายนี่ขนาดไม่อยากจะยุ่งนะเนี่ยไอทะเลคนพวกนี้มันคนละเลเวลกับพวกเราคุยด้วยก็เสนียดหรอกเปล่าดีคิดแบบนั้นได้ก็ดีพวกเราจะได้อยู่สงบกันสักทีและอย่าให้เห็นนะว่าพวกเธอแล้วก็เธอเนี่ยมายุ่งกับเลของฉันอีกไม่งั้นเจอดีแน่สูงตายแล้วมันว่าฉันเตี้ยเตี้ยมั้งไปเถอะจะกอดเธอไว้นานเท่านั้นด้วยความรักหมดใจที่ฉันมีจะดูแลรักนี้ยิ่งดี